สบายดี Hello everyone Hello It's been so very long since I went on to live เข้ามาเด้อบ่ได้ออกมาโดนเติบจนว่าลืม จนลืมว่าเฮ็ด Facebook เฮ็ด Zoom นี่เฮ็ดจังใดตอนนี้ก็รอท่าให้ FC ของเฮาเนาะที่หายหน้าหายตากันไปเป็นครึ่งปีเป็นปีได้เข้ามาแล้วก็รับฟังนำกันมื้อนี้เฮามีแขกพิเศษที่จะมาเล่าเรื่องแล้วก็มาอัปเดตเฮาการเคลื่อนไหวข่าวล่าสุดเกี่ยวกับlawsuit หรือว่าเกี่ยวกับคดีที่ตอนนี้เฮากำลังดำเนินอยู่เกี่ยวกับวัดเหล่าพุทธวงศ์เนาะซึ่งหลายคนตอนนี้ก็คำถามอยู่แต่ว่ารอท่าให้คนเข้ามาก่อนตอนนี้เฮาฟังเพลงไปก่อนบึ๊ดหนึ่งนะเจ้าเนาะรอท่าแป๊บหนึ่งโอเคสบายดีปีใหม่ได้คนดีใจสุขล้นมาพบหน้าพ่อตาทุกประเสริฐจากเท่าแก่สลาประเสริฐจากเท่าแก่สลาที่เถิดนาLTSA อวยพรวันปีใหม่ขอจงสดใสเงินทองให้ไหลทุ่มลงประเสริฐขอบคุณขอบคุณสุดลงพ่อแม่ทุกคนอวยพรวันปีใหม่ลาให้ลูกแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายคำสะสมในพุทธองค์ปีใหม่ลาวเป็นเดือนเมษาปีใหม่ทรงผู้บ่าวสาวทรงผู้บ่าวสาวไว้รักษาเอาไว้ปีใหม่ของลาสบายดีปีใหม่ได้คนดีใจสุขล้นมาพบหน้าพ่อตาทุกประเสริฐจากเท่าแก่สลาประเสริฐจากเท่าแก่สลาสุขีเถิดนา LTSA LTSA อวยพรปีใหม่ขอจงสดใสเงินทองไหลขอบคุณโอเคสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเนาะ FC เฮานี่นะเข้ามาเหมือนกันแล้วบ่เนาะอ่าตอนนี้เนาะมารีกับฮู้ว่าหายหน้าหายตาไปโดนนานก็เลยจนลืมข่าวไปนะว่าเฮ็ดซูมนี่เฮ็ดแนวใดเฮ็ดไลฟ์เฮ็ดแนวใดกลายเป็นว่าเป็นมือใหม่ไปหมดแต่ว่าจังใดก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่มีหยังเฮ็ดก็เข้ามาเพราะว่าเฮาก็สิได้สนทนากันกับเรื่องต่างๆ ก่อนอื่นเนี่ยเขากับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
มื้อนี้มาลีได้รับเชิญให้ทนายความของเฮาท่านเบนแอดเดอร์ให้เพิ่นมาเล่าเรื่องการเคลื่อนไหวแล้วก็ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับคดีความหนึ่งในคดีความที่เฮากำลังแบบว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วก็กับต่อกันคู่กรณีก็คือบัดเหลาพุทธวงศ์เนาะบัดนี้แต่ว่าก่อนอื่นเบิดนี่เฮาจะเว้ากันเป็นภาษาอังกฤษก่อนหลังจากนั้นทีมงานเฮาก็จังสิเข้ามาสมทบกันแล้วก็ล้มกันแล้วก็อันนั้นมาใจแยกกันเรื่องพิจารณากันเนาะว่าที่ทานเบนแอดเดอร์เพิ่นเว้ามานี่มันเป็นหยังแน่เพื่อที่ว่าเพราะว่าทานเบนเพิ่นก็บ่ได้มีเวลาหลายฉะนั้นเฮาสิเว้ากันเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะล้มกันใหม่ So without ado, for today, I know that I've been gone for a very long time, for half a year, for a year now, and like I said, I'm having some technical difficulty running Zoom, running live. I've forgotten on a lot of things. So if I mess up a little bit, I do apologize in advance. I hope the sound is okay. I hope the image is just fine. But so because Ben has very little time, we only have him for about an hour at most, and we already wasted with 5 minutes. So without further ado, please help me welcome Ben Adder, the attorney for LGHA and the community. There you are. Thank you, Ben. Thank you so much. How are you? I'm doing very well. How are you? Good, good, good. Well, actually, I'm recovering from COVID. Can you believe it? I ran away. I got away from it for 2-3 years and it just hit me. Yeah. But anyway, I'm doing okay. I'm recovering well. The fatigue is leaving. But anyhow, Ben, it's been a very, very long time since we came on live, since we had the discussion on what's happening, the legal cases. I did tell the community and our people who are tuning in right now that we're going to be talking in English, and then after that the team is going to join afterward, and we're going to have a discussion. So there's a lot to talk about today, but Yep. I do know that there are certain things about the case or cases that you cannot talk about just yet. So hopefully on behalf of the community, I'll be able to pick your brain and squeeze out as much as possible from you. So for today, now reminding you guys that right now we have I think two major cases that are pending, that are ongoing right now. One is related to Theang Sap family in Thailand. We will not talk about that yet, not in detail today. But today we are going to be talking more and getting updates from Ben related to the cases with the bylaw that the community has filed. And with that case, so Ben, what is going on with that case is taking a very long time. A lot of people in the community, did send messages and comments, asking what's happening with the case, what's going on. We haven't had update. Things are not moving. Some people are very frustrated. Some are just kind of losing hope. Some are just, think that things are not happening. So what's going on? Yeah, it's a good point that it does take a long time, and I very much understand that. I don't know if the sound from your end is not coming through very, very clear. Can you try it one more time? Yep. Does this sound better like this? Okay, you just have to speak a little bit louder. Yeah, no, that's fine. Okay. With the headphones, because I don't want to disturb, but yeah, it does take a very long time, and I understand that, and we're doing our best to try to move it along. Just to give a little bit of background, the case involves a lot of details relating to the bylaws for Wat Lao Budavong, but in order for a court to start to get involved in deciding what should be done, we have to take some preliminary steps. And the first being, in order for us to know who has a right to vote in who is in charge, who's on the board of directors, we have to decide who is a member. Yeah. It's been quite a while since we talked about the case. Ben, can you, first of all, maybe just kind of remind the community what this case is about? Yes. So this case, primarily, there are some other details, but the main points of this case is to be able to ask the court to modify the bylaws, which we believe were incorrectly changed or improperly changed.
and allow for the right to vote of the members of Wat La Budavong to be reestablished, to clarify in the bylaws that the change that attempted to take away the right to vote was improper, and it needs to be switched back to allow members the right to vote. But in order for the court to decide that, the court wants to know who are members of Wat La Budavong. And so for that, what the judge did when we asked for the judge to appoint somebody called a special commissioner. And essentially, this is just a person who is a practicing attorney in the area, but has no connection to the case. And they are on a list of pre-approved commissioners who the judge picks and has them assigned to ask that question: who is a member of Wat La Budavong? And so when the judge agreed and entered my order saying that we should have a commissioner appointed and ask the commissioner that question, we then got in contact with this person, the attorney, and we've been going back and forth on how to get that information. How do we find out who is a member? And initially, it depends on the language in the what's called Articles of Incorporation and the bylaws of Wat La Budavong. And in that document, it has a specific definition of who is a member. And it basically just asks a simple question of belief. And what we've done is we've taken that information, and the commissioner worked with me and the attorney for Wat La Budavong to put together a question list of a few questions, basically a survey. And what the commissioner then asked us to do is to reach out and publicize this as much as possible, to make sure everyone who might consider themselves a member of Wat La Budavong to respond to this survey, to answer these questions, and to say, yes, I am a member, or I'm not, based on your answer to those questions. And once that's done, he's given us 1 month, the month of April. And this is the month where everyone who wants to can submit their responses to the questions. And then at the end, the commissioner is going to look at all the responses from everybody who answers the questions in the survey, and he'll compile a list. And then he's going to report that back to the court and say, Your Honor, this is the list that, to the best of my ability, I understand to be the list of members of Wat La Budavong. Okay. And that's critical for us to know, because that's going to allow the judge to better understand whose rights are being taken away when a board of directors can select their own members and they don't let the members vote on who is in the board of directors. Okay. And so once we've gotten that first part done, we can go back to the court and then have the argument about what rights need to be provided to the members, whether the bylaws need to be changed, and all the other questions that we have in our lawsuit. But this is essentially the first step. And the judge basically said, I can't do anything until I know who is a member of Wat La Budavong. And they didn't have a membership list, because that's not generally what's done. And so the court just said, let's get a list in whatever way this commissioner believes is appropriate, and then we'll go from there. Okay. So obviously this is a very critical phase in helping keeping helping the case along. Now, obviously you mentioned earlier that the court wants to know whose rights are being violated or being taken away. Now, the list of members that we're talking about now, are we talking about people that are, that are in the area, people from 20 years ago, 10 years ago, or pretty much just about anybody who would consider themselves a member, who have so we went through a lot of arguments back and forth with the commissioner about this. And what it boils down to is the only definition of who is a member is in the bylaws. It says, and I don't have the language right in front of me, I'm not sure if you've got it there, Molly, it's of just one specific question. It has nothing to do with where you live. It has nothing to do with how far away or how long ago was the last time you've been to Wat La Budavong. It has nothing to do with how much money have you given. None of those things are what decide if you're a member. The only thing that determines if you're a member is if you
utter belief. I can't remember the phrasing. I don't know if you've got it right there, but it's just a simple phrase. And if that's if you answer in the affirmative to that phrase, which is the definition in the bylaws, then you are a member of Wat Lau Budawang. Okay, pretty straightforward, actually. Yeah. Okay, so then how do people get get these questionnaires in? I mean, where do they find them? So what we've done is the commissioner asked me and the attorney for Wat Lau Budawang to write the language and approve it. And then what I've done is he asked me to put it into two forms. We have it in an online survey, which is something you can get a link. We have a link that we can send to people, and you just click on the link, and then you just type in your answers to the questions and click submit. And that gets logged into the system that's going straight to the commissioner. Okay. Or what we've done is we've also extracted the same questions from that online survey, and we've put it on a PDF or a paper form so that we can print it out, and people can take the paper version and they can fill it out by hand, pen, paper, pencil, whatever you want, and mail it to the commissioner. Okay. And if you want to instead mail it to myself or the other attorney, and at our office, we'll compile them into a big group and send them to the commissioner, or I imagine other members of the board of LGHA would gladly collect and mail those all together. Okay. All we need to do is we need to make sure that anyone who wants to be considered has their piece of paper or their online survey completed and mailed to the commissioner before the end of April. Okay. All right. So let me kind of just skip ahead for a little bit. Sure. Say that after all of this is in, the commissioner have the list of membership. What time frame are we looking at, Ben? I mean, when can the community expect to see the result or the conclusion of this case? So it's a good question, because what's going to happen next is that the commissioner is going to take the list, which won't be public information yet. Once the list is compiled, it's just sent to the judge. And then at that point, we will set a hearing date, essentially a trial, where we answer the other question of, now that we know who the members are, how do we decide whether or not the bylaws were incorrectly changed, or if there's something that needs to be changed about who has the right to vote. Now, in terms of when that's going to be scheduled, usually it's about a 7-8 month timeline to when we can get a hearing date set. But that depends on when the commissioner can get the list sent to the judge. So if he has a whole bunch of paper, he's got to put those together, and it's going to take him some time to go through, however many thousands of people that submitted. So I imagine it'll take a little bit of time for the commissioner to go through everyone's responses, compile a list of all the members, and then submit it to the judge. And then at that point, we'll go in, myself and the attorney for Wat Lau Budawang, and we'll put together a request to the court asking for a hearing date. And that's when we'll pick a specific date to have a hearing and a trial where we'll present evidence to answer those other questions. I see. Okay. Now, so until we've done that, I won't know the final date, but we know sort of a general time frame. I see, about 7 to 8 months out, something like that. Okay. That's what my experience is right now, but we'll see. Okay. With the survey, now, is that per household? Individual. Individual. So let's say there are 5 people in the family, each person can decide for themselves whether or not they are members or non-members, mom and dad, grandma, grandpa, each and every one of them have the right to fill out the form, whether or not they consider themselves survey. I see. Okay. So it's not per household. Okay. It's not per household because it's really about you as an individual and your beliefs. And that's what determines if you're a member. If your father believes they're a member and they answer yes, that doesn't include you. You have to be on your own. I see. And you have to be 18 and over, I assume. So it's not one of the questions, but we're not encouraging minors to do so. I mean, the membership rule doesn't say anything about age. But from a legal standpoint, I don't have the ethical grounds to be able to ask minors to be submitting their information and that sort of a thing. But
people who are part of the community and who participate, if they are able to answer in the affirmative to all of the questions, then they will be considered a member. Okay. Well, simple enough, clear enough, pretty straightforward, nothing tricky Yeah. about it. Okay. Nope, nothing So we tricky. want to It's have just this about by being the honest. end of April. I mean, if let's say an uncle someplace somewhere decided, okay, first week of May, he can finally send it in. Does that count, or do they cut it off right on April, end of April? Well, that's up to the commissioner. He's told us that we are only allowed to publicize and try to push people to file for that 1 month. But I don't know if somebody accidentally mails it a little bit late and it gets there a little late, if he's just going to throw it out, or if he'll say, that's okay, I'm just still putting the list together and that's fine. But I wouldn't trust that. What I would do is I'd get it in early. Yeah, to be on the safe side, get it in early. Okay. Yes. Sounds good. Sounds good. Okay, so that's pretty much kind of straightforward, I mean, on this case. Now, is there anything else that the community needs to know about this case besides this survey that needs to be done pretty much right away, that you want us to know? Not at this point, because really that's sort of the first stepping stone, and then it's just going to be a legal argument, because part of it is a question of the specifics according to the statute of how a bylaw document can be modified or changed. And so it's really just kind of a technical legal argument. And so there's not a whole lot of an update that we can give at this point, aside from that, we believe that we will win. It just depends on getting a hearing date, presenting the evidence, and convincing the judge that that's what's appropriate. Okay. So then I gotta ask, Ben, I mean, some of the people might already kind of forgotten why this case is important. I mean, let's just say that at the end of the hearing, at the trial, the judge made a decision that's favorable to the community. Let's say that, okay, hey, Wat Lao Putawong, you guys did this, wrongfully, and you got to give the rights to the members that are listed. I mean, why is that? What do we do with that? Does it mean that now the commissioner will dictate or will require the temple to hold an election, or what are we hoping to see? What we're hoping is that the judge will then say, yes, you have a right, and the members should have a right to vote. And so we'll have the commissioner host a vote. And so then what the commissioner is going to do is have an election for the board of supervisors, which is the people who are allowed to make the decision. They have control over the bank accounts. They decide what happens with the property, with any construction or anything like that. The board of directors is in charge. And if you as a member can't decide who's on the board of directors, you don't have any say on what's going to happen. And so if we're successful, what the judge is going to do is say, okay, commissioner, go out and hold a vote to pick who is on the board of directors. And what he'll do is he'll have a nomination process where we'll nominate people to be on the board of directors. And then those parties that are the nominees will be sent out on a ballot, and you can vote. And we will vote in who we believe should be on the board of directors. And that is extremely important. If we don't have say on who's on the board of directors, we can't say anything about what's going to happen with our donations or with construction or with who's allowed to be there, anything. Well, I mean, I'm excited just kind of thinking about, the Wat Lao Putawong will be able to, have their first election, after decades, rightfully so. Okay, so on with that case now. I mean, now that we've talked about that case, now I can't help. Okay, I gotta ask you, about a different case with the Tang Sap family. With the allegation of fraud, and Chanda taking the money and things like that. I mean, where are we? Can you talk a little bit about that case? Yeah, so I can give a general update of what's currently on the schedule. Is the trial date on June 14, 15, and 16. That is something that we're charging toward very quickly, and we are working almost daily with the other attorneys for the insurance company and for Chanda, and we're
putting together all the documents, exhibits. There's various, exchanges of information and things that we're working on to be prepared for the trial, which is upcoming. So not a whole lot more open to the detail. public? Every courtroom in Virginia is open to the public unless it's for a juvenile, which in this case, this is the sort of case which is open to the public. There's not a whole lot of room, and I wouldn't encourage everyone to show up, but it will be available, and we will definitely give updates as we go. So it's I'm just exciting. asking because if it is open June 5th, 14, 15, and 16, I might just fly out there and go sit in the courtroom and do this. Yeah, it's going to be very interesting, but it's also going to be very, very complicated and difficult, and they're fighting aggressively. So, we'll have to do our best. Right. Okay. Now, aside from there, will the family be joining on web, or are they going to, what's the plan for the family? So we're still working on that. And we'll let you know once we've got everything nailed down. Okay, sounds good. But there's no chance that the trial will be postponed or continued, will it? I can't say that because you never know what's going to happen. And there's always a risk of something happening and somebody saying, well, it's got to be pushed out. There's some issue. I'm going to be doing my absolute best to stop that from happening. I'm going to work as hard as I can and argue as fiercely as I can to say there is no reason this needs to be pushed out any longer. We've been at this for a while. Yes. We need to see the end of it. Okay. Thank you so much, Ben. I know that, certain thing you got to keep tight, and not being able to talk about it, especially publicly to the community, but we will definitely, we're following, we are keeping our eyes peeled, and, anything that the community needs to know or needs to do, I figured you will, give us a little notch. So appreciate your time. I know that you probably have to run. I mean, I can probably see that you have little ones in the background. I do, and it's bedtime. We're going to carry on our conversation in Lao to make sure that the community, especially the elders, understand exactly what's at stake and what you've just said, and what do we need to be doing as a community to help, the attorney move this case along. So I'm grateful for you appearing with us. And so if you do need to go, please feel free. And then I'll go ahead and invite Nong Crystal เข้ามาบอกกินเห็นน้อง Crystal. All right, I've got to run, guys, but thank you, and keep track of any questions, and I'll do my best to answer them later. I will, Ben. I will pick your brain. All right. Okay. Take care, guys. ตอนนี้ท่านเบ้นเพิ่นกะสิได้ออกไปแล้วเพิ่นกะสิบ่มีเพิ่นคือว่าแล้วเพิ่นบ่ใครมีเวลานำเฮาหลายบัดนี้เฮากะสิสำหรับทีมงานเฮาที่เข้ามาจอยเมื่อกี้นี้จังได๋เข้ามาเลยเด้อเฮาก็สิได้มาสนทนากันเนาะบัดนี้ในเมื่อทานเบ้นเพิ่นได้ออกไปแล้วเฮาก็สิมาสนทนากันเป็นภาษาลาวเพื่อที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาจะได้เข้าใจว่าอัปเดตหรือว่าสถานการณ์ข่าวคืบหน้าของคดีความของเฮานี่มันฮอดใส่อยู่แล้วเนาะก่อนอื่นก็คือมารีเคยเว้าหั่นล่ะสำหรับ FC พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามการเคลื่อนไหวแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวัดลาวพุทธวงศ์มาได้ 2-3 ปีเนาะหลายคนนี่ก็ทรงสิแบบก็หวังว่าพวกท่านยังบ่เบื่อหน่ายแล้วก็หวังว่าพวกท่านนี่ยังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามมาตลอดถึงแม้ว่าในช่วงนี้คือมารีก็เคยได้อธิบายมาแล้วเนาะสำหรับปีนี้หลังจากที่โควิดก็ได้หายไปแล้วคันลั่นไปแล้วมันก็บ่ได้มีโควิดคือดังสมัยตะกี้ละชีวิตการดำรงชีวิตของคนเฮาก็ปกติขึ้นมาหลายเติบเฮาก็กลับไปหาเวียกหาการหางานอันนี้ก็เฮ็ดให้ทีมงานของเฮาหลายคนที่ก็บ่ใครมีเวลาคือตะกี้มารีเองรวมถึงมารีโดยเฉพาะมารีเลยเนาะก็บ่ใครมีเวลาแล้วก็ไปถึกช่วงที่ว่าคดีความของเฮาก็อยู่ในหัวริ้วหัวต่อหมายความว่ามันก็บ่มีหยังที่ว่าเฮาสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเฉพาะคดีแพ่งแบบจังซี่นี่มันก็ใช้เวลาโดนซึ่งมารีก็เคยได้เว้าหลายเทื่อแล้วมันอาจจะกินเวลาประมาณ 2-3 ปีเนาะแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับวัดลาวพุทธวงศ์นี่ที่เฮาได้ติดต่อสู้กันมาเป็น 2-3 ปีหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันยังบ่จบมันยังบ่แล้วเป็นหยังคือยังนั่นอยู่ยังค้านั่นยังค้านี่อยู่อันนี้ก็ตามปกติในเมื่อทั้ง2ฝ่ายมันบ่เห็นดีเห็นงามนํกันแล้วก็จุดยืนของทั้ง2ฝ่ายแล้วก็ความต้องการของประชาชนกับของทางคณะกรรมการของวัดมันบ่กลมกันแล้วก็บ่สามารถเจรจากันได้บ่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลเรื่องการวิสัยทัศน์บ่อาจจะเป็นนิสัยใจคออาจจะเป็นจุดยืนเนาะต่างๆที่เฮาก็ได้เว้ากันมาตามพ่อแม่พี่น้องก็ได้เบิ่งแล้ว
แล้วในตอนนี้นี่คดีความของเกี่ยวกับวัดลาวพุทธวงศ์บ่ว่าสิเป็นในสถาบันของวัดที่ว่าขึ้นชื่อว่าวัดลาวพุทธวงศ์เองก็มีแต่คดีเดียวนี้คดีที่เฮาเอิ้นเรื่อง by law ที่เฮาได้เว้ากับทานเบนไปเมื่อกี้นี้นอกจากนั้นมันก็มีคดี2-3 คดีบ่ตามที่มารียังจืออยู่ที่ในตอนนี้นี่มันก็เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับวัดลาวพุทธวงศ์แต่ว่ามันก็เป็นส่วนโตวประมาณนี้สิเนาะซึ่งรวมทั้งรวมแล้วนี่ก็ว่าประชาชนหรือว่าองค์การ LGHA ซึ่งเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างต่างหน้าประชาชนต่างหน้า community ของเฮาเพื่อที่สิซอกหาเอาความถูกต้องสิ่งที่มันเหมาะสมสิ่งมันจบมันงามต่อประชาชนต่อประชาคมของเฮาจากวัดลาวพุทธวงศ์จากคณะหรือว่าบุคคลที่คุมอำนาจอยู่ในวัดลาวพุทธวงศ์ในตอนนี้ถ้าบ้านมีแนวใดที่มันบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็ต้องได้ปากได้เว้าจังซี่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องข่าวเป็นเรื่องเหม็นเป็นเรื่องบ่จบบ่งามที่พวกเขาก็ได้เว้ากันมาหลายฟ้าหลายปีแล้วบางคนนี่ก็อาจสิคิดว่ามันก็จบไปแล้วมันยังบ่จบพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าเฮาเดี๋ยวนี้เฮายืมมาแล้วน้องคริสโตเฮายืมอำนาจพยายามยืมอำนาจของกฎหมายของศาลเข้ามาช่วยเฮาตัดสินเนาะเป็นจังได๋น้องคริสโตคือว่าบ่เห็นหน้าเห็นตากัน บ่เห็นกันดนเนาะ เนาะ มื้อที่เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงปีใหม่ป้าใหม่ ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วก็ยังว่าแป๊บเดียวปีใหม่อีกแล้วก็สิ เดี๋ยว บอก เนาะหันใจยังบ่อิ่มเทื่อ ทีมงานของเฮามื้อนี้เฮาก็แบบว่าตัดสินใจออกมาเฮ็ดไลฟ์วิดีโอมื้อนี้ปุ๊บปั๊บบ่ได้ใครได้วางแผนหยังฉะนั้นแล้วทีมงานของเฮาก็สิขาดหายไปลี่ก็บ่ได้อยู่เนาะตุนนี่ก็ทรงสิบ่ว่างยังอยู่หนทางอยู่อาจารย์อันนี้ เนาะ ตุนี้ยังอยู่หนทางอยู่รถติดว่าซั่น แม่นถ้าว่าบ่เป็นหยังถ้าว่ามื้อหน้าเฮาก็สิพยายามออกมาอีกแต่ว่าเด้อทีมงานเฮาถ้าว่าผู้ใดมีเวลาเนาะก็เข้ามาได้เลยโอเคบัดนี้เฮาเข้ามาลมกันมาลองพิจารณาสิ่งที่ท่านเบนเว้าไปเมื่อกี้เนาะอันนี้เฮาสิเว้ากันเจาะจงแต่เรื่องคดีความที่ว่าทาง LGHA ต่างหน้าประชาชนส่งฟ้องห้องวัดลาวพุทธวงศ์เกี่ยวกับเรื่อง by law โดยเฉพาะเรื่อง by law หรือธรรมนูญของวัดลาวพุทธวงศ์ที่คณะเก่าคณะของพระเจ้าหันได้ลักลี่ทำการเปลี่ยนแปลง by law ธรรมนูญโดยที่บ่แจ้งประชาชนบ่ได้แจ้งบ่ได้ notify แล้วบ่ได้หยังหมดเพราะว่าเขาเจ้าถือว่าอำนาจมันอยู่ในมือของเขาเจ้าหมดแล้วและใน by law ตอนที่เขาเจ้าเปลี่ยนไปในปี2000เท่าใด2006 2007ประมาณนี้น่ะเนาะเดาๆไปเนาะในตอนนั้นเขาเจ้าหันอันนั้นสิ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งสำคัญที่เขาเจ้าได้เฮ็ดเวลาที่เขาเจ้าเขียนหรือว่าเปลี่ยน by law ขึ้นมาที่โดยที่บ่บอกไผบ่แจ้งไผหันเขาเจ้าหันได้เอาอำนาจหรือว่าเอาสิทธิของการโหวตของเมมเบอร์ของสมาชิกวัดเอาออกจาก by law ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าอำนาจทุกๆอย่างอำนาจการตัดสินการบริหารสิเฮ็ดหยังเกี่ยวกับเรื่องวัดเรื่องเงินเรื่องอันนั้นต่างๆการเคลื่อนไหวของวัดนี่มันสิอยู่ในกับมือของคณะบริหารหันหมดและคณะบริหารในตอนนั้นก็เป็นคณะที่จันดาเนาะมาล้างจันดาแล้วก็ตัวว่าเนาะมาล้างจันดาเพราะว่าเราได้ตายไปแล้วเด้มาล้างจันดานี่เราตัดสินใจเองว่าเรามักผู้ใดเราบ่มักผู้ใดผู้ใดเป็นสมุนของเราผู้ใดเป็นลูกน้องของเราผู้ใดเห็นดีเห็นงามของเราแล้วก็จัดมาแต่งใส่แต่ละคณะผู้ที่ว่าสิคันสิว่าแล้วสิเป็นลูกน้องเราได้คันสิว่าแล้วก็ได้เนาะแล้วบัดนี้ล่ะอันนี้นี่ก็หมายความว่าประชาชนหรือว่าประชาคมนี่หรือว่าสมาชิกนี่บ่มีสิทธิ์เว้าบ่มีสิทธิ์คัดค้านบ่มีสิทธิ์ถามบ่มีสิทธิ์ห้ามบ่มีสิทธิ์หยังทั้งหมดเพราะว่าเขาเจ้าก็ได้พยายามบ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่ได้พยายามคนในท้องถิ่นก็พยายามคัดค้านมาโดยตลอดแต่ว่าบ่สามารถเฮ็ดหยังได้และในที่สุดตอนที่เรื่องข่าวเรื่องเหม็นของวัดลาวพุทธวงศ์ได้ถูกตีถูกแพร่ถูกใจถูกแยกขึ้นมาโดยทีมงานเฮาเองนี่ล่ะว่าแล้วก็ดีก็จนได้มาฮู้ว่าใน by law หั่นน่ะสมาชิกหั่นสิทธิการโหวตเนาะสิทธิหั่นน่ะถูกตัดเอาไปแล้วจังได้ค่อยมาฮู้กันให้เจ้าเอ้ยอันนี้ล่ะก็เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ทีมงาน LGHA ซึ่งเขาก็ได้ก่อโตกันขึ้นมาประมาณ 2-3 ปีเพื่อที่เขาจะได้มีการเคลื่อนไหวต่อสู้กับวัดลาวพุทธวงศ์แทนประชาชนอย่างถูกต้องตามกฎหมายและที่ให้เป็นก้อนเป็นกำเป็นกลุ่มกันเนาะอันนี้ก็ได้ส่งฟ้องห้องขึ้นไปเพื่อขออำนาจศาลให้เข้ามาพิจารณาเข้ามาแล้วก็ทำการตัดสินว่าธรรมนูญที่เขาเจ้าเปลี่ยนไปน่ะมันถูกต้องแล้วบ่แล้วมันเฮ็ดให้สิทธิ
แบบว่าการยึดสิทธิของสมาชิกไปโดยที่บ่แจ้งโดยที่บ่มีเหตุบ่มีผลหยังเมิดจังซี่เนี่ยมันผิดเนาะมันผิดตามผิดกฎของ bylaw ที่ได้ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ดั้งเดิมจังซี่นะโอเคแล้วบัดนี้อันนี้แหละก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าแล้วบัดนี้นี่ตามที่ได้ล้มกับทานเบนเมื่อกี้นี้เนาะก็ได้ถามแล้วว่าเดี๋ยวนี้หั่นการเคลื่อนไหวของเคสตัวนี้คดีความของ bylaw นี่มันฮอดไสแล้วก็ได้อธิบายบอกว่าในตอนนี้อันก่อนอื่นเมิดนี่คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็ทรงสิเข้าใจแล้วเนาะว่าเป็นหยังคดีความนี่มันถึงใช้เวลาดนแท้เพราะว่าตอนที่เฮาส่งคดีความตัวนี้มันก็ถึกช่วงโควิดแน่แล้วก็อีหยังหลายอย่างแน่เขาเจ้าก็ทางศาลเองก็ยังบ่ได้เปิดทำงานอย่างเต็มที่ประมาณนี้ก็เรื่องราวมันก็ขั้นตอนมันก็สิใช้เวลาดนไปนี่แต่ว่าในจุดนี้หั่นน่ะเพราะว่าในช่วงประมาณครึ่งปีที่ผ่านมานี่เฮารอท่าให้ทางศาลได้แต่งตั้งที่เพิ่นเอิ้นว่า special counsel หรือว่า special commissioner เนาะspecial commissioner ก็คือcommissioner นี่บ่ถึงขั้นว่าเป็นผู้พิพากษาแต่ว่าเป็นตัวแทนผู้พิพากษาก็แม่นจังซี่นะก็อันนี้เขาก็สิเอิ้นว่าเขาสิเอิ้นว่าผู้พิพากษาอันนั้นแบบชั่วคราวบ่หรือว่าเป็นพิเศษจังซี่เนาะผู้พิพากษาพิเศษบ่แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นผู้พิพากษาที่สิออกคำตัดสินของคดีความแต่ว่าเป็นผู้ช่วยเพิ่นสิว่าเป็นผู้ช่วยของผู้พิพากษาก็ว่าได้ในประมาณ6ปีที่ผ่านมานี่เขาเจ้าก็พยายามซอกหาว่าแม่นผู้ใดสิมาเป็น special commissioner เนาะมาเป็นผู้พิพากษาพิเศษนี้แล้วผู้พิพากษาพิเศษนี่ที่เพิ่นหามานี่น่ะเพิ่นก็เลือกมาได้แล้วเพราะว่าเพิ่นก็เลือกอยู่ในบรรดาจำนวนผู้พิพากษาต่างๆบ่เป็นผู้พิพากษาทนายความหลายๆคนอยู่ในท้องถิ่นหั่นที่ว่าต้องการสิเปลี่ยนสถานะจากทนายความมาเป็นผู้พิพากษาจังซี่นะเขาเจ้าก็คันสิว่าแล้วก็เป็นการฝึกงานประมาณจังซี่ล่ะเป็นโอกาสที่ให้ทนายความนี่ได้มาเฮ็ดหน้าที่เป็นผู้พิพากษาจำลองผู้พิพากษาชั่วคราวจังซี่นะเพิ่นก็เลือกมาได้ละโอเคเลือกมาได้แล้วบัดนี้หน้าที่ของ special commissioner นี่เนาะcommissioner พิเศษนี่ก็คือว่าเพิ่นจะต้องออกมาช่วยผู้พิพากษานี่ว่าตีความหมายว่าแม่นผู้ใดเป็นสมาชิกเพราะว่าทางเฮานี่เนาะทางประชาคมนี่แจ้งไปบอกว่าสิทธิของสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์นี่ได้ถูกจำกัดไปได้ถูกตัดไปโดยบ่ถูกต้องโดยบ่ชอบธรรมประมาณจังซี่แล้วทางศาลก็อยากสิฮู้ว่าแล้วที่ว่าสมาชิกนี่แม่นผู้ใดแน่จังซี่นะแล้วผู้ใดแน่ที่เป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์เนาะแล้วบัดนี้นี่เพิ่นก็อยากได้รายชื่อเพิ่นก็อยากไล่หัวอยากไล่ชื่อว่าแม่นมีจักคนอันที่ว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์หั่นก็แล้วบัดนี้แน่นอนละฟอร์มที่ว่าแล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดฟอร์มออกมาละฟอร์มตัวนี้นี่ก็ได้ถูกอนุมัติทางทนายความของประชาชนแน่แล้วก็ทนายความฝ่ายวัดลาวพุทธวงศ์แน่แล้วก็โดยผู้พิพากษาโซคาวนี้ทั้ง3ฝ่ายนี่เพิ่นก็ได้เบิ่งแล้วก็คำถามต่างๆนี่ได้ถูกอนุมัติว่าถูกต้องแล้วก็ว่าทุกอย่างนี่ให้เอาออกมาตีแผ่ได้จังซี่นะอันนี้ละใบสำรวจเขาเอิ้นว่าใบสำรวจใบเซอร์เวย์นี่นะอันนี้นี่สำคัญหลายพี่น้องแล้วก็สำคัญแล้วเขาต้องได้เฮ็ดกันในเดือนนี้เลยเนาะสำคัญแนวใดเพราะว่าอันนี้นี่เขาสิสามารถเข้าไปในกรอกฟอร์มตัวนี้กรอกฟอร์มนี่สิกรอกฟอร์มเป็นเจี้ยก็ได้หรือว่ากรอกฟอร์มทางออนไลน์ง่ายที่สุดเฮ็ดออนไลน์เลยกรอกฟอร์มเข้าไปเพื่อที่ว่าเขาสิบอกว่าเขานี่เป็นสมาชิกแล้วบัดนี้ผู้ใดแน่ที่ถือว่าเป็นสมาชิกเนาะก่อนที่เขาเจ้าจะเขียนออกมาหั่นน่ะก่อนที่ทนายความสิตกลงกันได้เนาะเขาเจ้าก็ได้ระบุลงไปแล้วว่าผู้ใดที่ว่าเป็นสมาชิกซึ่งบ่ยากโอเคสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์ตามที่เขาเจ้าบอกหั่นน่ะบ่จำเป็นที่เจ้าจะต้องบ่ได้หมายความว่าเจ้าจะต้องอาศัยอยู่ในท้องถิ่นบ่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนแมริแลนด์บ่คนวอชิงตันดีซีหรือว่าคนอยู่เวอร์จิเนียบ่แม่นพี่น้องผู้ใดก็อย่าบ่ว่าเจ้าสิอาศัยอยู่ไสเจ้าสิอาศัยอยู่รัฐใดก็อย่าเมืองใดก็อย่าอยู่ในประเทศอเมริกานี้ถ้าเจ้ามีความเชื่อเนาะว่าเจ้านี่นะมีความเชื่อถือศาสนาพุทธจังซี่นะแล้วก็ในเวลาที่เฮาโอ้มันอยู่ไสเดี๋ยวขอเบิ่งบึดหนึ่งเด้อโอเคขอเบิ่งบึดเดียวมันอยู่ไสมันสิมี 2-3 ข้อความน้องคริสโตนั่นไปก่อนก็ได้เด้อ
เอ้ยจะเบิ่งเบิดหนึ่งเอ้ยจะเบิ่งเบิดหนึ่งในตอนนี้ เป็นจังใดสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะมากินนี่บ่ได้สบายดีแต่เอิ้นมาลี บ่ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเพิ่นก็สิว่าห่วยขี้คุยแท้เนาะมันตื่นเต้นเพราะว่าบ่ได้เห็นเอิ้นมาลีดนแล้ว บ่ได้ออกมาสนทนากันดนแล้วมันก็เลยตื่นเต้นเป็นภาวะอะนะคือลึ่งออกแต่อันตัว LGSA เนาะแต่เพจตัวเองมันไม่เห็นเอิ้นมาลีบ่เห็นกันดนแล้วมันอายบ่ แม่นแหละบ่ได้ด้านกันหลายเนาะ ลืมเงินถามสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะเป็นจังได อืม เป็นจังไดกับพ่อแม่พี่น้องทางอเมริกาอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆแถวใกล้เคียงกันแถวแมริแลนด์แถวฟิลาเดลเฟียบ่อยู่แถวอันริชมอนด์เนาะก็ขอเชิญเลยเด้อ อืม โนฟอกกับมาได้เพราะว่ามื้อวันเสาร์พวกเฮาสิมีปิกนิกกันถึงว่าเฮาสิบ่มีนิวเยียร์เนาะบ่มีปีใหม่บ่มีตักบาตรบ่มีแห่ต้นกะละพึกษ์ไม่หยังก็ตามพวกเฮาสิมีปิกนิกกันเนาะ อือฮึ มีอาหารหลายๆอย่างเพราะว่าสมาคมของพวกเขามีหลายๆสมาคมเพิ่นเอาของกินออกมารวมกันเนาะออกกันแบบว่ามาปิกนิกกันเจ้ามีลาบข่อยมีแก้วเจ้ามีเกลือมีข้าวเหนียวสิก็เอามากินน้ำกันเพราะว่าเฮาอยู่ไสกับคนลาวก็ฮักแพงกันเนาะ โอเค แล้วก็มากินซุมแซวกันฟ้อนล้ำกันจัก2-3 รอบแล้วก็พอเห็นหน้าค่าตากันสบายดีปีใหม่แล้วก็กราบไหว้ผู้เฒ่าบ่ฮดทรงก็พอสมมาพาควรแล้วเฮาก็แยกย้ายกันเมื่อเฮือนที่ว่าอยากผู้ใดอยากเมาตื้มบ่อยากฟ้อนลำวงก็ไปเฮือนหมู่เฮือนครูได้เนาะคริสโตนี่ก็สิไปซอกตูดคือกัน เฮาเว้าเรื่องมวลๆนี่เฮาสิแน่นอนเฮาสิต้องออกมาเว้ากันอีกแต่เทื่อนึงเนาะเดี๋ยวมาลีขออนุญาตกลับไปเนาะกลับไปหัวข้อของ โอเค อันเป็นสำคัญอยากให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจก่อนอื่นเมิดเนาะคือมาลีได้เว้าโอเคบ่ว่าเจ้าเฮาสิอยู่เมืองใดอยู่รัฐใดก็อย่าเฮาสามารถเข้าไปกรอกฟอร์มตัวนี้แล้ววิธีที่ง่ายที่สุดคือกรอกฟอร์มทางออนไลน์ง่ายเดี๋ยวมาลีสิเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามาลีสิเข้าไปแล้วเฮ็ดเดี๋ยวนี้เลยเนาะเจ้าบ่จำเป็นต้องเป็นคนลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าบางเทื่อนี่นะเจ้าอาจจะเป็นคนอเมริกาอาจจะเป็นคนเสื้อซาดอย่างกะยาคะแนนว่าเจ้ามีความเสื่อถือเพราะว่าบางเทื่อนี่อาจสิเอามีลูกมีเมียมีผัวเป็นคนลาวบ่คนหยังบ่อาจสิเป็นคนเวียดนามคนหยังกะยาที่เขาเจ้าอันนั้นสิเป็นคนม่องคนเมียนหยังกะยาคะแนนว่าเขาเจ้ามีความเสื่อถือดังนี้โอเคเพราะว่าในมาตราที่4ของบายลอของธรรมนูญที่ได้ถูกเขียนมาตั้งแต่กี้ก่อนที่มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปก่อนสิถูกลบล้างออกไปนี่มันเขียนไว้แบบนี้เพิ่นบอกว่าบุคคลดังนี้ที่ถือว่าเป็นสมาชิกของลาวพุทธวงศ์ถ้าว่าคนนั้นเนาะเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นคนสามัญธรรมดาที่ว่ามีความยินยอมที่จะมีติดตามหรือว่าเชื่อถือหรือว่ารับฟังศาสนาพุทธคำสั่งสอนของศาสนาพุทธบ่ว่าจะเป็นศีล5บ่อีหยังก็อย่าหรือตามประเพณีบ่หรือว่าเฮ็ดตามคำสั่งสอนของศาสนาพุทธโดยที่มีแต่แค่เว้าว่าค่อยเชื่อศาสนาพุทธค่อยเชื่อคำสอนของศาสนาพุทธค่อยเชื่อในศีล5ของศาสนาพุทธเท่านี้ถ้าเจ้าคุณสมบัติการเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์แค่เฮามีความเชื่อเท่านั้นบ่จำเป็นต้องว่าเฮาเป็นคนลาวบ่จำเป็นต้องว่าเฮามีเสื้อชาติลาวอย่างทั้งหมดเจ้าสิเป็นชนชาติใดก็อย่าเจ้าสิอยู่รัฐใดเมืองใดก็อย่าคะแนนว่าเจ้าเชื่อในศีล5เจ้าเชื่อในคำสั่งสอนของศาสนาพุทธจะต้องมีความเชื่อเนาะเท่านี้แล้วก็เจ้ามีสิทธิ์แล้วบุคคลเรานี่น่ะก็มีสิทธิ์โหวตในว่าผู้ใดจะมาเป็นคณะกรรมการใครจะมาเป็น board of director โอเคคณะบริหารบ่แม่นคณะกรรมการของเว้าใหม่คณะบริหาร board of director เฮาสิเอิ้นว่าคณะบริหารเนาะเพราะว่าคันว่าล่ะคณะกรรมการนี่มันสิเป็นแต่ว่าเป็นคณะเฉพาะกิจแบบว่าอาจจะเป็นคณะอันนั้นสมาชิกหรือว่าคณะเฮ็ดบุญปีใหม่โดยเฉพาะเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้โดยเฉพาะที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อภารกิจใดหนึ่งชั่วคราวจังซี่นะแต่บ่ได้แม่นบุคคลที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์บริหารวัดเนาะ board of director เขาจะเอิ้นว่าคณะบริหารโอเคแล้วก็อันนั้นหนึ่งเนาะบุคคลที่ว่าถือเป็นสมาชิกธรรมดาแล้วก็อีก2ข้อที่2ที่ถือว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์ได้ที่เอิ้นว่า supportive member สมาชิกที่ให้การสนับสนุน
ทุกคนที่ว่าให้ความสนใจในศาสนาพุทธในการคำสั่งสอนของศาสนาพุทธบ่ว่าเจ้าจะเป็นศาสนาใดก็อย่าเจ้าอาจจะเป็นคนคริสเตียนอาจจะเป็นคนแคทอลิกอาจจะเป็นคนที่ว่าเชื่อเรื่องฮินดูเรื่องผีเรื่องสางเรื่องอย่างก็อย่าเจ้าสิมีความเชื่อในศาสนาอื่นก็อย่าแต่คะแนนว่าเจ้าได้มีความให้ความสนับสนุนในวัดคือยกตัวอย่างคนอเมริกันคนผิวขาวมีเมียเป็นคนลาวโอเคผู้เป็นผัวอาจจะเป็นคนคริสเตียนแต่ว่าในเมื่อเมียไปวัดไปว่าศาสนาพุทธลูกไปวัดไปว่าเราก็ไปน้ำเมียเราให้ความเชื่อถือเราก็อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่เราสนับสนุนในวัดอาจจะโดเนทเงินอาจจะไปช่วยพาเมียไปพานั่นไปบุคคลเหล่านี้ถ้าว่าเพิ่นมีความเชื่อถือศาสนาพุทธก็สามารถเข้าไปกรอกฟอร์มว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์ได้แล้วเนาะผู้ที่เคยส่งเงินไปกินทานบ่จำเป็นว่าเฮาต้องอันนั้นส่งเงินไปกินทานคือเว้าหั่นล่ะใบสำรวจที่เฮาสิกรอกกันนี่น่ะบ่ได้ถามเรื่องนั้นหมดบ่ได้ถามเฮาว่าเฮาเคยกินเงินนำวัดพุทธวงศ์บ่เคยไปวัดลาวพุทธวงศ์บ่เคยอันนี้บ่เกี่ยวบ่จำเป็นเนาะเพราะว่าในฟอร์มนี่มันจะมีคำถามง่ายๆและในฟอร์มตัวนี้เข้าไปเบิ่งเลยเจ้าในฟอร์มตัวนี้นี่มันจะเข้าไปทางนี้เด้อมาลิสิเซสกรีนเด้อบัดนี้เด้อโอเคเข้ามาเบิ่งตัวนี้โอเคตัวนี้เลยโอเคเบิ่งเห็นก็โอเคฟอร์มตัวนี้นี่เข้าไปในLGHA เว็บไซต์เด้อให้เจ้าเด้อใน LGHA เว็บไซต์นี่นะหรือว่าจะเข้าไปทาง Facebook ก็ได้ Facebook ของ LGHA หั่นมันก็เฮาก็เฮ็ดโพสต์ไว้อยู่นี่เนาะแต่ว่าอยู่ในเว็บไซต์ของ LGHA เองอยู่ในนี่เข้าไปหน้าของ LGHA จะเห็นได้เลยมี QR code นำได้ให้เจ้าเด้อ QR code ตัวนี้บ่เป็นสี่เหลี่ยมดำๆแบบตัวนี้นะสำหรับคนรุ่นใหม่เนาะที่ฮู้จักเป็นก็มีแต่แค่เอาโทรศัพท์เฮาแบบว่าเปิดกล้องโทรศัพท์คือเฮาสิถ่ายรูปนะแล้วก็เอาเนใส่นี่เลยเอาเนใส่นี่มันก็สิเปิดลิงก์ของใบสำรวจให้เฮาให้เลยแต่ว่าธรรมดาแล้วถ้าเฮาเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้เฮาคลิกเลยเห็นบ่มันสิบอกว่า link to form โอเคฟอร์มตัวนี้น่ะถูกแปลเป็นภาษาลาวพร้อมมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีทั้งภาษาลาวซึ่งทีมงาน LGHA เฮาก็แปลให้แล้วเนาะโอเคใบสำรวจการเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์เนาะหรือว่าเอิ้นว่า Survey of วัดลาวพุทธวงศ์ Membership โอเคมันก็เขียนไว้ดังนี้แหละให้เจ้าเลยมีภาษาลาวนํเดี๋ยวมารีอ่านให้เลยอ่านเป็นภาษาลาวให้เลยเนาะเขียนไว้ว่าวัดลาวพุทธวงศ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในศาลเมือง Loudoun County Circuit Court ซึ่งในนั้นหัวหน้าศาลได้แต่งตั้งกรรมธิการผู้หนึ่งขึ้นเพื่อรวบรวมบัญชีสื่อของทุกคนที่เป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์กรรมธิการท่านนี้แม่นบุคคลเป็นกลางที่ถูกแต่งตั้งโดยหัวหน้าศาลเพื่อช่วยกำหนดปัญหาสำคัญดังกล่าวท่านบ่ได้ต่างหน้าให้แก่สมาชิกผู้ใดหนึ่งกรรมธิการท่านนี้มีชื่อว่าเบนจามินเล่โอเคกรรมธิการถ้าเป็นสมาชิกของวัดถ้าท่านเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์กรุณาตอบคำถามต่างๆในขังลุมนี้ถ้าท่านใดมีคำถามเชิญติดต่อหาท่านจอห์นเวลสันหรือท่านเบนจามินแอเดอร์กับผู้ที่เข้ามาสัมภาษณ์นำเฮาแล้วก็ท่านจอห์นเวลสันเป็นทนายความของฝ่ายวัดลาวพุทธวงศ์หรือว่าผู้ซึ่งเป็นทนายความที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนาะโอเคอันนี้ก็เป็นที่อยู่ต่างๆหรือว่าเบอร์โทรที่นั้นโอเคตัวนี้แล้วก็ลงมานี่ก็เป็นฟอร์มเลยเนาะโอเคฟอร์มนี่ก็สิถามเอาเลยชื่อและนามสกุลตามทางการมารีสิเขียนเฮ็ดเดียวนี่เลยเขียนเข้าไปเลยมารีก็สิเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์เย่โอเคที่อยู่โอเคโอเคเขากรอกที่อยู่เข้าไปเนาะเบอร์โทรศัพท์โอเคอีเมลตีอีเมลเข้าโอเคตีอีเมลเข้าแล้วบัดนี้คำถามต่อไปจะถามว่าท่านประสงค์อยากเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์บ่ขอให้ไม้กาใส่แต่อันเดียวของวงรูปใครขางลุ่มนี้เนาะโอเคมารีตอบว่าอยากเป็นโอเคคำถามต่อไปท่านยินดีปฏิบัติ
ตนตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่โดยเพียงถือเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นขอให้ไม้กาใส่แต่อันเดียวของวงฮูบใครขังลุมแน่นอนมารีทำตามคำสั่งสอนเนาะตามศีลห้าโอเคคำถามสุดท้ายให้เจ้าคำถามสุดท้ายโอเคคำตอบของข้าพเจ้าข้างเทิงนี้ถูกต้องตามความเป็นจริงขอให้ไม้หมดทุกข้อที่ว่าถูกต้องตามความเป็นจริงโอเคคือว่าแมนโอเคนั่นแหละทุกอย่างที่มารีต่อไปแมนความเป็นจริงนอกนั้นถ้าว่ามีคอมเมนต์เฮาอยากเขียนหยังพิมพ์ไปก็ได้แต่บ่จำเป็นเนาะถ้าเฮาอยากประกอบความคิดเห็นอีหยังก็ย่าเฮาก็เขียนลงไปถ้าบ่มีหยังก็แล้วแต่มี3คำถามเด้เจ้าคือมารีเฮ็ดเห็นบ่เมื่อกี้นี่มีแต่ลงชื่อลงที่อยู่ลงเบอร์โทรศัพท์ลงอีเมลของเฮาแล้วก็มีแต่ตอบ2คำถามว่าเฮายินดีทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระพุทธพระสงฆ์บ่ตอบ yes โอเคยินดีแล้วเฮาก็มีแต่ตอบว่าที่เฮาได้ตอบไปหันถูกต้องบ่เฮาตอบตามความจริงบ่ว่าเฮายึดถือนั้นหรือว่ามีความเชื่อถือศาสนาพุทธแค่นี้แล้วเฮาก็ตี submit เข้าไปเลยเด้เรียบร้อยง่ายเด้เจ้าตามที่มารีเฮ็ดง่ายหลายมารีก็มีซื้อเข้าไปแล้วเด้อเจ้าเด้อน้องคริสโตอย่าลืมเด้อน้องคริสโตเฮ็ดแล้วบ่ โอ เฮ็ด เค แล้วเด้เฮ็ดแล้วบัดนี้คริสโตก็สิซอยผู้ที่ว่า ท่านใดที่เพิ่นบ่ฮู้เฮ็ดหรือว่าเพิ่นอยากเฮ็ดแล้วก็เพิ่นบ่ฮู้เฮ็ดเพิ่นส่งชื่อแล้วก็นามสกุลเบอร์โทรอีเมลมาให้ที่อยู่แล้วก็น้องก็เฮ็ดให้ได้กำลังสอน อันนี้ก็คือกันเด้อถ้าว่าทานใดอยากกรอกฟอร์มทางออนไลน์เนาะแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นหั่นน่ะโทรมาหามารีแล้วคอมเมนต์เข้ามาในนี่เลยมารีเฮ็ดให้ง่ายบ่ยากเด้อเจ้าก็คือน้องคริสโตว่าหั่นแหละมีแต่ขอชื่อขออีเมลขอเบอร์โทรศัพท์ขอที่อยู่แล้วก็สิอ่านตามคำตอบ2คำถามเท่านั้นเฮากรอกฟอร์มเข้าไปเลยอย่าลืมว่าเฮาบ่จำเป็นต้องเป็นคนท้องถิ่นเฮาจะอาศัยอยู่ไสก็ยาเมืองใดรัฐใดอยู่ในอเมริกานี่เฮาสามารถกรอกฟอร์มเข้าไปคะแนนว่าเฮามีความเชื่อถือว่าเฮาเฮ็ดเป็นเชื่อถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนาะคือพระพุทธ ศาสนา พระสงฆ์ตามที่เพิ่นเว้าเท่านั้นโอเคอันนั้นก็ถือว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์อันนี้หลังจากที่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าทางผู้พิพากษานี่นะจำกัดเวลาให้แต่เดือน4นี่สิ้นเดือนนี่เจ้าสิ้นเดือนนี่แล้วบัดนี้ทางกรรมาธิการที่เว้าหั่นน่ะเพิ่นก็สิโฮมซื้อโฮมเบอร์เพิ่นสินับว่าไล่กันว่ามีจากคนที่ถือตัวเองว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาไปแจ้งให้ผู้พิพากษาให้ศาลได้รับรู้บัดนี้ผู้พิพากษาเพิ่นก็จังสิรู้ว่ามีคนหลายคนบุคคลเหล่านี้จำนวนเท่านี้ที่ถูกสิทธิที่ควรสิได้มีการโหวตถูกสิทธิได้ถูกตัดไปถูกลบล้างไปมันมีหลายคนที่ถูกกระทบจังซี่น่ะเนาะเฮาก็หวังอยากให้มันเป็นพันเป็นพันหลายเป็นพันเป็นหมื่นคนหลายซื่อนะให้เจ้าเด้อแต่ว่า หลายเท่าใดยิ่งดี แห้งหลายเท่าใดแห้งเฮ็ดให้คำห้องขอของประชาคมเฮานี่หนักแน่นขึ้นและก็แห้งเฮ็ดให้จุดยืนของทนายความผู้เพิ่นสิไปเว้าต่างหน้าเฮาหั่นน่ะให้มันแข็งแกร่งขึ้นให้มันมีมีแบบว่าคำเว้าของเขาเจ้าก็จะมีน้ำหนักขึ้นถ้าว่าเฮามีแต่10คน20คน100คนที่กรอกฟอร์มเข้าไปทนายความเฮาก็น่าเรื่องไปให้เจ้าก็ว่าโอ้สิทธิมีแต่บ่นี้บะผู้ที่ถูกตัดสิทธิไปมีแต่เท่านี้บ่ถือว่าเป็นสมาชิกเป็นคำสั่งสอนผู้ที่ถือว่าอันนั้นอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในวัดลาวพุทธวงศ์ถ้าเฮามีแต่จำนวนน้อยๆผู้พิพากษาก็สิบ่หัวซาเฮาได้ให้เจ้าได้อย่าลืมเด้อคอมเมนต์ถ้าว่าเฮ็ดเองหลังจากนี้นะมารีก็สิเอาลิงก์เนาะเอาลิงก์เว็บไซต์ของวัดลาวของ LGHA เข้าไปในหัวข้อของโพสต์ตัวนี้ให้พวกทานถ้ามีลูกมีหลานเฮ็ดให้ได้เฮ็ดไปเลยถ้าว่าบ่มีไผเฮ็ดให้หรือว่าอยากให้มารีเฮ็ดให้น้องคริสโตเฮ็ดให้หรือว่าทีมงานเฮาคนใดคนหนึงบ่ว่าสิเป็นลีตุนบ่หรือว่าทีมงานของ LGHA บ่สินะผู้ใดก็อย่าเข้าขอให้เขาเจ้าเฮ็ดได้เลยหาผู้ใดได้ก็หาเลยให้เจ้าหรือว่าถ้าว่าพวกทานอยู่ในท้องถิ่นเนาะอย่าลืมเด้อว่าอันนั้นไว้นี่เนาะสิมีการชุมนุมทางทีมงาน LGHA เฮานี่ก็สิได้ออกไปทางนั้นมีการสเลิมสลองอีหยังก็แล้วแต่ข้าเจ้าปริ้นเอาฟอร์มตัวนี้น่ะออกมาเป็นพันๆอันข้าเจ้าจะเอาไปนำข้าเจ้าจะเอาไปนำข้าเจ้าจะเอาไปยายให้เนาะแล้วก็กรอกฟอร์มนี่เลยกรอกฟอร์มนี่แล้วฟอร์มนี่ก็สิถูกส่งไปให้กรรมาธิการอย่าลืมนะกรรมาธิการข้าเจ้าเป็นกลางข้าเจ้าบ่เข้าข้างใครทั้งหมดข้าเจ้าหน้าที่ของเราหั่นก็คือ
พระเจ้าสิโฮมเอารายชื่อของสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์นี่ไป เพื่อให้ผู้พิพากษาเนาะอย่าลืมเด้อเจ้าเด้อสำคัญแท้ๆเลยที่เฮาต่อสู้กันมาเป็น2 ปี 3 ปีเพื่อหยังเพื่อที่ว่าเฮาสิให้ได้ประชาคมได้มีสิทธิ์มีเสียงนำการบริหารของวัดลาวพุทธวงศ์เพราะว่าในเมื่อหลายๆ10 ปีมานี่ในวัดลาวพุทธวงศ์มันปราศจากความคิดความเห็นหรือว่าสิทธิต่างๆ จากประชาชนคนท้องถิ่นอันนี้ล่ะเฮ็ดให้จันดาดีอกดีใจได้ให้ละเฮ็ดให้เรานี่ให้ก็เป็น ได้เดิม ปลาสาได้เดิมอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากเอาเงินไปใส่ก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วแต่เราวัดลาวพุทธวงศ์มันถึงได้เน่าได้เหม็นดังทุกมือนี่ถ้าเฮาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเฮาต้องเริ่มจากการที่ให้สมาชิกให้ประชาชนเฮานี่น่ะได้มีสิทธิ์ได้เลือกตั้งได้มีสิทธิ์โหวตเพื่อเฮานี่สิได้โหวตเอาคณะบริหารใหม่ผู้ที่เขาเจ้าใจมือสะอาดใจซื่อมือสะอาดเข้าไปบริหารให้เมียนเนาะ วัด เว้า อัก บ่ วา แน่ เนาะ เว้าบ่แน่เพราะว่าบางเทื่อนี่คณะของจันดาคนที่จันดาสนับสนุนในปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็มีสิทธิ์ที่เสนอชื่อของเขาเจ้ามา เพื่อที่สิให้มีการเลือกตั้งถ้าเขาเจ้าถูกเลือกถูกประชาชนเลือก อันนี้เขาเจ้าก็มีสิทธิ์เป็นคณะบริหารเป็นโดยชอบธรรมอันนี้เฮาก็บ่ว่าแต่คะแนนว่าให้มีการโหวตให้ประชาชนได้ออกสิทธิได้มีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งมันจังจะถูกจังจะเหมาะจะสมเนาะ มีความเป็นธรรมเนาะบ้านเฮาเพิ่นว่า เป็น ให้มีความเป็นธรรมได้เลือกตั้ง โอเคอันเอ้ยจะเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ตัวนี้ก่อนเนาะอันนี้เขายังบ่เว้าถึงอันนั้นบ่ได้เว้าถึงคดีความของครอบครัวแต่งทรัพย์ที่ข้อกล่าวหาที่ว่าจันดาลักเอาเงิน400,000 ปลายของครอบครัวแต่งทรัพย์ที่เขาเจ้าควรจะได้จากการตายของลูกของพระอาจารย์สมหันเนาะตัวนี้นี่คดีตัวนี้นี่ก็ยังดำเนินในพ่อแม่พี่น้องเลยจันดาตายไปแล้ว แต่ว่าคดีความยังไปอยู่ยังดำเนินไปอยู่ได้เพราะว่าทางครอบครัว เรื่อง นี่ อยู่ ยังต้องการที่สิได้เงินของเขาเจ้าคืน400,000 ปลายอยู่ได้โอเคเขากลับมาเว้ากันตัวนึงเนาะในคดีที่บายล่อในคดีเรื่องธรรมนูญที่เขาเว้าถึงเรื่องใบสำรวจสมาชิกบางกี้นี้เดือน6วันที่14 15 16ขอโทษบ่แม่นเว้าผิดในคดีครอบครัวแต่งทรัพย์ที่เขาเจ้าพยายามอยากได้เงิน400,000 ปลายที่จันดาได้ลักยักยอกไปหั่นอยากได้คืนมาหั่นน่ะมื้อพิจารณาไต่สวนของคดีนี่น่ะแม่นเดือน6วันที่14 15 16เนาะอยู่เวอร์จิเนียนั่นแหละในท่าว่ามันทรงสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะเป็นถึกมือไต่สวนที่ทั้งสองฝ่ายจะเอาพยานหลักฐานทุกอย่างเข้ามาพิจารณาต่อหน้าคณะลูกคุณอยู่ในศาลเพื่อสิให้มีการให้ผู้พิพากษาได้ตัดสินว่าแม่นแท้บ่ที่จันดาได้ยักยอกเงินของครอบครัวแต่งทรัพย์เอาไปแล้วก็แม่นบ่ที่บริษัทประกันภัยควรที่ถูกรับผิดชอบคณะประกันเพราะว่าบริษัทประกันที่ประกันจันดาเด้ประกันว่าจันดาจะเอาเงินไปมอบให้ครอบครัวแต่งทรัพย์ในเมื่อจันดาบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นเขาเจ้าแน่นอนก็เป็นหนึ่งในซื้อรายซื้อของจำเลยก็ต้องรับผิดชอบไปพร้อมกับจันดาถึงจันดาจะตายไปแล้วก็ยังบ่แล้วอันนี้ล่ะถ้าว่ามันบ่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทานเบ้นก็ได้ว่าเราสิเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อจะบ่ให้มีการเลื่อนมือไต่สวนนี่ขึ้นไปถ้ามือไต่สวนนี่จะเกิดขึ้นแท้ๆมาลีจะบินไปเวอร์จิเนียไปนั่งฟังทุกมื้อเศร้าฮอดแรงในคดีของครอบครัวแต่งทรัพย์นี่วันที่14 สิงหาคมมาลีได้บินไปโอเคไปแน่นอนถ้าว่ามันบ่มีการเคลื่อนไหวเพราะว่าอันนี้นี่เฮาได้แปลว่าลงเรือลำเดียวกันมาตั้งได้ 2-3 ปีเฮาได้พยายามซอยครอบครัวของครอบครัวแต่งทรัพย์ให้ได้รับความเป็นธรรมจากการโคดโกงการขี่ลักขี่จกการขี่ตัวของจันดาอันนี้เฮาถือว่าเฮาเฮ็ดสิ่งที่ประชาชนเฮาควรจะเฮ็ดได้เพื่อช่วยอันเหยื่อเนาะผู้เคราะห์ให้ที่ถูกจันดาได้กระทำไปเนาะแต่ว่าการไต่สวนมือไต่สวนของคดีเรื่องบายล่อเรื่องธรรมนูญนี้อันนี้เฮายังบ่มีมือผ่านเบ้นได้กล่าวไปเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่าทรงสิดังล้อท่าคิดว่าอาจจะประมาณ7หรือว่า8 เดือนต่อหน้าพุ่นล่ะเฮาจังสิฮู้ถ้าว่ามันเป็นไปตามที่เขาเจ้าคิดนี่แหละประมาณ7หรือ8 เดือนเฮาทรงสิได้มือเฮาทรงสิฮู้ว่าคดีตัวนี้สิถูกไต่สวนมื้อใดแต่ตอนนี้เฮายังบ่ทันคิดไปไกลตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่เฮาทุกคนเฮ็ดได้คือเข้าไปกรอกฟอร์มไปสำรวจสมาชิกนี่เฮาเริ่มจากนี่เด้อเจ้าเด้อมันมีคำหนึ่งที่คนอเมริกาคนอยู่อเมริกามักเว้าเนาะแบบเขาบอกว่าถ้าเฮาบ่โหวตเฮาจะบ่มีสิทธิ์ complain
บ่มีสิทธิ์เว้าหยังทั้งหมดถ้าเฮาบ่โหวตแม่นบ่ แม่น คือว่าเฮาเป็นสัญชาติอเมริกา แต่เฮาบ่ไปลงชื่อโหวตเนาะโหวตเลือกตั้งว่าผู้ใดสิมาเป็นผู้แทนราษฎรไผสิมาเป็นผู้ปกครองรัฐไผสิมาเป็นประธานาธิบดีของประเทศ ถ้าเฮานั่งนอนทับสิทธิ์โหวตของเฮาแล้วเฮาบ่เฮ็ดหยังนั้นน่ะแล้วเฮาก็บ่มีสิทธิ์สิไปเว้าบ่มีสิทธิ์ออกความคิดความเห็นบ่มีสิทธิ์จมบ่มีสิทธิ์เว้าหยังทั้งหมดฉะนั้นอันนี้ก็คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮาบ่เข้าไปกรอกฟอร์มใบสำรวจสมาชิกนี่น่ะแล้วลงชื่อเฮาไปว่าเฮานี่เป็นหนึ่งในสมาชิกที่อยากมีสิทธิ์ออกความคิดความเห็นอยากมีสิทธิ์เลือกตั้งอยากมีสิทธิ์ถึงเฮาสิบ่เลือกตั้งเนาะในที่สุดแต่ว่าเฮาอยากมีสิทธิ์ว่าเฮาเป็นอย่างน้อยนี่เฮาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของศาสนาพุทธถ้าเฮามีความเชื่อในศาสนาพุทธเฮาควรที่จะมีสิทธิ์ออกความคิดความเห็นบ่ว่าสิเป็นวัดใดบ่ว่าสิเป็นวัดนี้วัดรัฐนี้ถ้าว่ามันบ่มีแนวบ่จบบ่งามบ่ถูกบ่ต้องเฮาควรที่สิมีสิทธิ์ออกความคิดความเห็นบ่แม่นตัวอันนี้มันเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธเฮาทั้งหมดฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าคิดว่าบ่ให้ไทเจ้าคิดว่าเฮาต้องอยู่เวอร์จิเนียถึงสิเฮ็ดได้อยู่แมริแลนด์สิเฮ็ดได้ no ก็ได้ อยู่ไสได้หมดได้ถามมารีถามท่านเบนเมื่อกี้นี้ว่าในครอบครัวหนึงนี่น่ะเฮ็ดได้แต่คนเดียวบ่เฮ็ดฟอร์มเดียวบ่บ่แม่นเด้อพอเฮ็ดได้ทั้งแม่แต่ละคนอายุ18ปีขึ้นไปเฮ็ดได้หมดเด้อให้เจ้าเด้อมีคนในครอบครัว5คนก็เฮ็ดได้5ฟอร์มโอเคเข้าไปเลยเฮ็ดมื้อแลงนี่เลยฟังตัวนี้แล้วเฮ็ดเลยเฮ็ดบ่เป็นคอมเมนต์มาลูกชายเซบาสเตียนได้ถามว่ามามีข่อยได้18ปีล่ะข่อย18ปีข่อยโหวตได้บ่ข่อยเขียนชื่อข่อยได้บ่ได้ละเฮ็ดละ เฮ็ดโลดโลดเพิ่นก็เป็นเมมเบอร์เป็นศาสนาพุทธคือกันเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนลาวศาสนาพุทธบ่จำเป็นต้องเป็นคนเชื้อชาติลาวแท้เจ้าคนเชื้อชาติใดก็อย่าถ้าว่าเขาเจ้าเขาเอิ้นว่าเป็น supportive member เป็นสมาชิกให้การสนับสนุนในวิธีใดวิธีหนึ่งจังซี่นะคือมารีเว้าหั่นล่ะบ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเชื้อชาติลาวจังสิกรอกฟอร์มนี้ได้เขาก็เห็นตัวคนอเมริกาคนผิวนั่นผิวนี่ไปวัดไปว่าไปนั่นไปนี่น้ำลูกน้ำผัวน้ำเต้าเขาเจ้าก็ไปกันตลอดเขาเจ้าก็กรอกฟอร์มได้คือกันในเมื่อถ้าเขาเจ้ามีความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าศีล5ใจเชื่อเนาะใจเชื่อแค่มีความเชื่อแค่นั้นโอเคพ่อแม่พี่น้องเขามีคำถามยังบ่ในตอนนี้ก็เข้าใจอยู่เนาะว่ามารีเว้าไว้คิดว่าได้บ่ได้ออกมาไลฟ์คิดว่าโอ้มื้อนี้ออกมาซูมนี่สิเป็นจังได๋บ่ไหวพอดีฟังพอดีคิดว่าตัวเองนี่ส่งสิเว้าบ่ออกส่งสิบ่จักว่าสิเว้าหยังเนาะเพราะว่าธรรมดาบ่เคยเกี่ยมว่าสิเว้าหยังแน่คิดแต่ว่าโอเคหัวข้อนี้เฮาสิเว้าเรื่องหัวข้อนี้เข้ามาแล้วก็เว้าไปเลยจังซี่นะมื้อนี้มันกระทันหันเด้เอ้ยมื้อนี้กระทันหันปุ๊บปั๊บโลดเอาออกกันเด้อมื้อนี้ก็เตรียมตัวเลยสบายดีไอเซโลอย่าลืมไปเฮ็ดกรอกฟอร์มเด้อดังน้องเว้านี่เด้อในเว็บไซต์ของ LGHA หรือว่าโพสต์ลงไปในเพจของ LGHA บ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าหลังจากเฮาวางซูมกันไปแล้วมารีสิเข้าเอาลิงก์หันเข้าไปในหันเลยแล้วก็เข้าไปกรอกฟอร์มเลยบ่มีข้ออ้างให้เจ้าบ่ให้มีไผมีข้ออ้างถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นคอมเมนต์มาบอกว่ามารีสวยแน่เฮ็ดให้แน่มารีจะเข้าไปสวยทันทีหรือว่าน้องคริสโตตุนีลีทีมงาน LGHA เฮาทุกคนสวยพวกทานได้อยู่รัฐอลาสกาได้บ่ได้ฮาวายได้บ่ได้อยู่ไสก็ได้อยู่ลาวได้บ่อันนี้ยังบ่ฮู้เด้ออยู่ลาวอยู่ลาวนี่ยังบ่แน่ใจได้แต่ว่าคนอยู่ลาวเองก็เป็นศาสนาพุทธคือกันเนาะเป็นศาสนาพุทธคือกันเขาเจ้าก็บ่ได้ห้ามได้ล่ะอยู่ในฟอร์มหั่นน่ะเขาเจ้าบ่ได้ระบุได้ว่าเจ้าจะต้องอยู่ประเทศอเมริกาอยู่ประเทศลาวก็เฮ็ดเลยเฮ็ดฟอร์มเลยเจ้ากรอกมาเลยเพราะว่าได้นะเพราะว่าอยู่อาร์เจนตินาบ่อยู่ยุโรปอยู่แคนาดาเฮ็ดมาเลยเพราะว่าวัดลาวพุทธวงศ์นี่ได้รับความช่วยเหลือบ่ว่าสิเป็นอันนั้นอยู่ไสก็ได้รับหมดเนาะส่งมาเลยได้เจ้าเด้อแคนาดาโดยเฉพาะอยู่ฝรั่งเศสบ่อยู่อังกฤษบ่อาร์เจนตินาเยอรมันอยู่ประเทศลาวกรอกฟอร์มเข้ามาเลยให้ศาลนี่น่ะได้รับรู้ว่าเฮาชาวลาวชาวพุทธให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในศาสนาเฮาอยู่วัดลาวพุทธวงศ์เฮาอยากมีโอกาส
เฮาอยากมีสิทธิ์ออกความคิดความเห็นว่าศาสนาเฮาน่ะถูกกำหนดไปแนวใดแบบจังใดผู้ใดเฮ็ดชั่วเฮ็ดบ่ชั่วเฮ็ดดีถูกบ่ถูกเฮ็ดผิดบ่เหมาะสมเฮามีสิทธิ์แล้วก็มีสิทธิ์โหวตเนาะ ทัก โอ ท้ เค วงได้เนาะเฮาอยากมีสิทธิ์ทักท้วงเฮาอยากมีสิทธิ์เว้าแบบ แม่นละ จิตใจเฮาคิดแนวใดบ่เฮาอยากเว้าแนวใดเฮา อือฮึ เฮาไปเฮ็ดตรงนี้แล้วเฮากล้าเว้ากล้าว่า อือฮึ เฮานี่เป็นศาสนาพุทธ 100% เฮาเป็นคนชาวพุทธ อือฮึ พุทธศาสนา อือฮึ แม่น และอย่าลืมเด้อฟอร์ม โอ้ ที่เขาเจ้าใบสำรวจที่เฮ็ดออกมานี่นะได้รับการร้องรับจากกรรมาธิการ ทนายความของฝ่ายพุทธวงศ์บัดลาวพุทธวงศ์แล้วก็ทนายความฝ่ายประชาชนทั้งทั้ง3คู่กรณีได้อนุมัติฟอร์ม หรือว่าใบสำรวจตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นมาลีก็อยากฮู้คือกันว่าสาวพุทธเฮาอยู่ประเทศลาวจะให้ความสนใจบ่อยากเบิ่งว่าผู้ที่สำรวจเฮ็ดใบสำรวจฟอร์มมานี่น่ะเฮ็ดบ่เฮ็ดเด้อให้เจ้าเด้อ สิ เฮ็ด มี เด้อ สิมีประชาชนอยู่เมืองลาวบ่จังซี่เนาะ แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วโอเคสิเข้าไปเบิ่งผู้ใดมีคำถามหยังบ่ในตอนนี้เอาน้องในช่วงที่เอ้ยซอกหาเบิ่งคำถามเนาะมีหยังประกาศนำพ่อแม่พี่น้องเขาบ่ LGAJ เฮาสิจัดงานปีใหม่บ่ปีนี้ว่าจังได๋ จัดงานเนาะทำอิฐก็ว่าสิเฮ็ดมีขายเครื่องมีฟ้อนลำวงมีตักบาตรหั่นแหละเนาะแต่ว่าบ้านเมืองเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงมีกฎระเบียบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพวกเขาถือว่ายังบ่ทันได้มีความรู้แบบกฎแบบว่ากฎของเพิ่นวางออกมาแบบใดเฮาก็ไปแต่ว่ามันช้าเพิ่นว่าคันเฮ็ดได้แต่ต้อง60มื้อเนาะเอ้ยบัดนี้มันคันว่าฮอด60มื้อแล้วมันสิกลายปีใหม่เฮาก็แปลว่าบ่ทันได้เลยบ่ได้เฮ็ดแปลว่าเพิ่นได้เลื่อนโตที่ว่าเฮาวางแผนกันหันออกมาว่าสิเฮ็ดกันเนาะว่าสิเฮ็ดซุมแซวกันแบบว่าเฮ็ดให้คนลาวบ่คนเวียดบ่คนจีนคนอเมริกาหยังมาเห็นศาสนาของเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยังปีใหม่ของเฮาเฮ็ดแบบใดพิธีศาสนาเฮ็ดแบบใดตักบาตรแบบใดแม่นบ่ฮดส่งผู้เฒ่าบ่อันนี้เป็นศาสนาของข้อยกฎแบบว่าแม่นหยังธรรมเนียมฮีตของธรรมคำเนียมของพวกเฮาหั่นล่ะเนาะเป็นแนวใดอยากให้เขาเจ้าฮู้แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้แต่พวกเฮาก็ยังสิมีอยู่ที่ว่าเฮ็ดปิกนิกกัน พวกเฮามีอาหารหลายอย่างเป็นบาร์บีคิวบ่ตำบักหุ่งข้าวเหนียวคั่วลาบอิหยังก็โอ้ยหลายอย่างเอ้ยมื้อนั้นสิถ่ายให้เบิ่งเด้อมื้อนั้น เบิ่งอยู่ แล้ว ก็ ซุ่ม ช่วง แซวกัน อันช่วงนี้น่ะก็เห็นอยู่ว่าทีมงาน LGHA เฮาก็มีการเคลื่อนไหวเฮ็ดบุญนั่นบุญนี่แล้วก็แม่นสมาคมใจแม่ยิ่งใจดีก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่าโอ้ยเสียดายอยู่ไกลเด้บ่ได้ไปเล่นน้ำหมู่จักเทื่อนี่ มี นะ หลายสมาคมสมาคมมนัสสัตว์บ่เพิ่นก็สิเฮ็ดของกินมาร่วมแล้วก็สมาคมอื่นๆต่างๆหรือว่าสมาคมใจดีเพิ่นก็สิเอามาร่วมของพวกเขามากินนํกันม่วนซื่นแล้วก็ฮักแพงกันแล้วก็สิมีฟอร์มแบบมารีเว้ากับคริสโตเว้าออกไปแหละเนาะว่าสิมีฟอร์มให้พวกเขา ใบสำรวจสมาชิกใบสำรวจสมาชิ แม่ ก นหั่นล่ะมีฟอร์มให้เขียนลงหั่นหรือว่าเฟีลฟอร์มแล้วก็บ่อยากส่งไปในออนไลน์บ่พวกเขาเก็บเอาได้ถ้าว่าบ่อยากเขียนนะเขียนบ่ได้เอาเขียนให้ พวก เขียน ทีม ให้ งาน ที เขีย ม น งา ให้ นเขียนให้ ทีมงานเฮามีผู้เขียนให้อีก บ่จำเป็นต้องมีลายเซ็นอีกจะโอ้ย แม่น ง่า หั่ ย น เซ็น ล่ะ ง่ายพ่อแม่พี่น้อง บ่มีลายเซ็นแล้วก็บ่ได้เสียเงินบ่ได้มีลายเซ็นแล้วก็บ่ได้เสียเงิน ให้ง่ายๆอย่าลืมว่าที่เอาเฮ็ดให้ง่ายให้น่ะทางทนายความทั้งสองฝ่ายแล้วก็กรรมาธิการเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาง่ายที่สุดเขาเจ้าแค่อยากฮู้อยากนับหัวคนนี่นะว่าผู้ที่ถือตัวเองว่าเป็นสมาชิกของวัดลาวพุทธวงศ์ว่าเป็นลูกศิษย์เป็นผู้เชื่อถือของศาสนาพุทธผู้ที่ให้ความสนใจผู้ที่แคร์กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับวัดลาวพุทธวงศ์มีไผแน่สิทธิที่ถือที่เขาเจ้าได้ลบล้างไปได้ยึดเอาจากประชาคมเฮานี่นะมันสิมีหลายหน่อยเท่าใดผู้ใดที่อยากโบสมีจำนวนจากกี่คนเขาเจ้าอยากไล่หัวอันนี้มันจะสร้างพลังเป็นน้ำหนักให้ทนายความของเฮาเวลาเขาเจ้าเข้าไปต่อสู้ต่างหน้าเฮาเว้าแทนเฮาคำเว้าของเขาเจ้าจะมีน้ำหนักที่สุดถ้าว่าจำนวนสมาชิกมันเหยียบพันเหยียบหมื่นให้เจ้าเอ้ยถ้าเฮาบ่ให้ความสนใจทนายความกับซอยเฮาอย่างบ่ได้อย่าลืมว่าเฮาต่อสู้กันมานี่นะหลายคนเบิ่ง96คนที่เข้ามาเบิ่งในตอนนี้มารีคิดว่าส่วนหลายแล้วเนาะจะบ่มัก
สิ่งที่เกิดขึ้นกับวัดลาวพุทธวงศ์บ่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่มะลางจันดาได้เฮ็ดไปบ่เห็นดีเห็นงามกับเรื่องข่าวเรื่องเหม็นเรื่อง เปื้อน เปื้อนที่เกิดขึ้นในวัดลาวพุทธวงศ์บ่เห็นดีกับความประพฤติวิสัยทัศน์ของลูกน้องของจันดาที่เป็นคณะบริหารในปัจจุบันนี้มารีมีความเสื่อถ้าว่าพวกทานเนาะมีความเสื่อในดังนี้เนาะแชร์วิดีโอออกไปมีหมู่มีครูก็ซอยดันเขาเจ้าแน่บอกเขาเจ้าเข้าไปฟอร์มในเด้อบอกเขาเจ้าเข้าไปในเฮ็ดออนไลน์เด้อคันเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งเทื่อนั่นน่ะบอกเขาเจ้าบอกต่อกันไปแน่อันนี้เป็นการช่วยเหลือกันโฮมพลังอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเฮาช่วยกันได้เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมีวัดหน้าที่เป็นปัญหาที่เฮาหั่นน่ะเฮาต้องเฮ็ดน้ำกันให้เจ้าเอ้ยบ่แม่นว่าอุ้ยวัด ต้องร่วมมือกันร่วมคิดร่วมใจกัน เรื่องของเขาเจ้าเฮาบ่ได้อยู่หั่นเฮาบ่ต้องเข้าไปยุ่งบ่เกี่ยว no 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 บ่ให้ no คิด no เรื่องแบบนี้ คิดแนวนั้น บ่ว่าสิเป็นวัดใดอยู่เมืองใดถ้ามันเกี่ยวข้องกับศาสนาพูดของเขาโดยรวมถ้ามันส่งผลกระทบบ่ดีบ่งามให้ประชาคมเฮาให้สังคมชาวลาวเฮาอยู่ไสมันแม่นหน้าที่ของเฮาที่ต้องเว้าหน้าที่ที่ต้องเข้าไปออกความคิดความเห็นเป็นหน้าที่ของเฮาชาวพุทธชาวลาวที่ต้องเบิ่งแยงนํกันแท้เจ้าโอเคอ่ะมาลี ส่วน มีแต่สิ่ง ส่วน เว้า หนึ่ แต่ งเนาะ เอาเลยน้อง ส่วนที่คริสตัลคิดเนาะที่ว่าเคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พ่อตู่แม่ตาเฮาพาเฮ็ดพานับถือวัดวาอารามพุทธศาสนาเฮาเนาะวัดเป็นบ่อนพึ่งพาจิตใจของชาวพุทธเฮาเป็นบ่อนสะอาด เป็นบ่อนที่ว่าเฮายกสูงขึ้นเท่าเทียมหัวเฮาไปยามใดเฮาเห็นอยู่ไสให้มันเฮานบขึ้นหัวโลดแม่นบ่เห็นวัดบ่อนใดที่ว่าเบิ่งคือสิศักดิ์สิทธิ์เบิ่งบ่อนใดคันว่าเป็นวัดบ่ว่าบ่อนใดก็ตามเฮาไปเฮากายไปมันเฮาย่อมือนบ คะแน เพราะ น ว่า ว่า เฮาเคยนับ คะแน ถื น อ ว่าก่ายประตูเข้าไปรถเนาะอันนี้ก็คือการใด ย่อมือน เอ้ย บ นี่ แท้ สิ่งอีหยังก็อย่าถ้าว่าเฮาได้ย่างกายย่างเอาโตเฮาเข้าไปเหยียบเข้าไปในพื้นที่ของวัดเฮาจะมีความรู้สึกว่าเฮาสิวูบลงทันที แม่น เฮาสิ แม่น เฮาสิมีความเคียม มีความระวัง มีการให้เกียรติ เพราะว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกของเฮานี่นะในฐานะที่เฮาเป็นคนเชื่อถือศาสนาพุทธเพราะว่าเฮาคือน้องเว้าหั่นล่ะเฮาถือเอาวัดไว้อยู่สูง ถึงเฮาสิบ่ได้ไปวัดตลอด ถึงเฮาอาจจะบ่ได้มีโอกาสไปตักบาตรตักป้าไปนั่นไปนี่ ตลอดเวลา แต่ว่าคันว่าเป็นวัดแล้วเฮายกไว้อยู่อยู่เทิงหัว คือน้องได้เว้าอันนี้มารีเชื่อเนาะอันนี้ล่ะก็เฮาถึงได้บอกว่า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเฮาจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยบ่ว่าสิเป็นวัดใดอยู่หม้องใดอันนี้มารีก็ขอนบขอไหว้เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่อเมริกานี่บ่ว่าสิอยู่เมืองลาวนํอยู่ประเทศใดก็อยาแคนาดาอยู่ไสก็อยาคะแนนว่าพวกทานถือว่าเป็นลูกศิษย์ถือว่าเป็นคนนับถือศาสนาพุทธขอให้เข้าไปกรอกใบสำรวจสมาชิกนี้เนาะเพื่อว่ามันจะช่วยให้คดีของเฮาเป็นไปได้อย่าง ตอนนี้คริสโตก็ได้ซอยอีก พี่คิมเนาะพี่คิมจันทร์เพิ่นบอกให้กรอกให้โอเคเนาะสิกรอกให้เพิ่นก็ส่งที่อยู่ส่งชื่อส่งเงินมาให้แล้วน้องแล้วน้องสิกรอกให้เอื้อยเด้อแล้วก็อีกจังนึงเนาะคนลาวเฮาทุกคนนี่นะบ่ว่าสิอยู่ไสจะสิบ่มักว่าวัดเป็นบ่อนสะอาดบ่อนสูงส่งแล้ววัดตัวนั้นสิบ่เป็นบ่อนสกปรกคือสิบ่มีไผมัก เป็นคริสโตก็บ่มักลูกคริสโต18 ปียังบ่ขนาดแบบว่าเราเกิดอยู่อเมริกา มันขึ้นย้อนพ่อแม่สอนพ่อตู่แม่ตาสอนว่าวัดเฮาต้องย่อมือนบเว้าให้เราฟังเราก็เข้าใจว่าno good no good บ่ดีวัดเปื้อนเปอะเฮาก็บ่อยากเข้าเฮาต้องซอยกันบูรณะวัดบ่อนใดบ่ยุติธรรมเฮาก็ต้องเข้าไปยื่นมือช่วยยื่นมือบูรณะให้ขึ้นมาให้เป็นวัดวาอารามให้เป็นบ่อนรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมให้มีคนรักษาวัดให้เป็นความยุติธรรมบ่แม่นว่ามี100สิกิน110บ่สร้างบ่สาพวกเฮาก็บ่มักคือกันถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้ฟังนะรู้สึกว่าโอ้มันบ่เป็นธรรมขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามากรอกใบพร้อมนำแม่นแล้วพวกเฮา อันนั้นสำหรับมารีเองเนาะมารีได้เฮ็ดไปแล้วเนาะหลายคนอยู่ในบ้านนี่มื้อนี้นี่ต้องเฮ็ดให้หมดสิมีไผแน่สามีสุดที่รักก็ต้องได้เฮ็ดแม่ก็จะเฮ็ด อ้ายก็จะเฮ็ดพี่เอื้อยก็จะเฮ็ด
ลูกสาว2 คนก็จะเฮ็ดเนาะฟอร์มคนในบ้านนี่ได้ไปแล้วเกือบ10สมาชิกเจ้าเอ้ยอันนี้มารีอยากส่งคำเว้าไปหาบรรดาอันพ่อตู้แม่ตาพ่อแม่เฮาเนาะผู้อาวุโสเฮาในสังคมเนาะขอให้พวกทานเฮ็ดใบสำรวจนี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เพราะว่าพวกทานเองนี่ผู้ใหญ่เฮาผู้อาวุโสนี่จะมักสั่งสอนเฮาตลอดว่าเฮาเป็นคนพุทธเฮาเป็นคนลาวเรื่องวัดเรื่องศาสนาฮีตของประเพณีอิหยังก็ฮีต12ของ14ประมาณนี้สั่งสอน แม่ เฮาน ให้ ตล ถู อด ก อันนี้ถึงข่าวสำคัญที่ว่าทานบรรดาอาวุโสในบ้านในสังคมของเขาอยากให้ออกมาและเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานในการต่อสู้เพื่อให้ประชาชนเขาได้รับความเป็นธรรมให้เพื่อที่ว่าวัดว่าศาสนาเขาสิได้ทำความอนามัย เมื สะ อ อาด งเรื่องแม่นแล้ ขึ้ วน ไป ขอ บ่ ให้ ให้ พวก ต ทาก นออก ต่ำ มากรอกฟอร์มนี้แสดงให้ลูกให้หลานได้เห็นว่าพวกทานนี่ออกหน้าเฮ็ดฟอร์มเลยบ่แม่นว่าปะให้แต่ลูกแต่หลานได้เฮ็ดกัน ผู้อาวุโสเฮานี่ล่ะแห่งควรที่สิเป็นพลังแนวหน้าของเฮาเลยที่พวกลูกพวกหลานเห็นแล้วอุ้ยมีแฮงใจเด้ผู้อาวุโสนี่น่ะเพราะพวกเขาเฮ็ดไปทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดเพื่อรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอาวุโสให้เพิ่นมีที่พักพิงใจเฮาเฮ็ดไปเพื่อลูกหลานเฮารุ่นต่อไปจะมีที่พิงใจมีวัดมีวาให้กับเจ้าได้แสดงวัฒนธรรมประเพณีเฮาก็เฮ็ดโตเพื่อเฮาเอง ก็ลูกหลานอนาคตข้างหน้า โอเค ให้ อย่า ได้ ลืมเด้อ รู้ อย่า ว่า ลืม นี่เป็นวัด เอ้า92 คนที่เบิ่งอยู่นี่นะผู้ใดเฮ็ดฟอร์มแล้ว ผู้ใดเฮ็ดแล้วตีหนึ่ง ยกมือขึ้น ตีหนึ่งเข้ามาอยากเห็น ดี นี่ เล่ นะ นนึงขึ้นมาทั้งไผเฮ็ดแล้ว ตีหนึ่ เนาะ งขึ้นมาผู้ใดได้เฮ็ดแล้วมาเรียกนับนี่นะ92 คนนี่นะดีดหูได้มาต้องการแบบหมู่คู่ผู้ใดยังบ่ได้เฮ็ดนี่ เดือน อย่าลืมได้ให้เจ้าเด้อเฮามีเวลาแค่เดือน4มื้อนี้เป็นที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้วันที่12บ่ มัน12แล้ว 13 มัน แล้วบอกเด้เขาเหลือแค่2 12 อาทิตย์ไปเด้เจ้าเอ้ยแค่2 อาทิตย์ไปเขาต้องโฮมพลังกันโอเคแชร์วิดีโอนี้ออกไป แล้วก็บอกหมู่บอกครูบอกลูก บอกหลาน บอกเมีย บอกแฟนบอกกิ๊กโอเคเฮ็ด มีกิ๊กก็บอกกิ๊กว่า มีกิ๊กก็บอกกิ๊กมีเมียน้อยให้บอกเมียน้อย ใช่ มีผัว จะได้ น้อย บอก ให้บ กั อน ก นะ ผัวน้อยโอเค จะไปสอบบอกกิ๊กก่อน พร้อมกิ๊กก็เอาบ่เอาไปก่อใครเบิร์ดโอเคมีแล้ว บ่ เบิ มี ร์ด กิ๊ก ไอตี ไป เข้า ส มา อบกิ๊กก่อน ขอไปลมน้ำกิ๊ก เอากิ๊กเอ้ยกิ๊กเอ้ยเปรี้ยวฟอร์มนี้ให้แด้ซอยกิ๊ก ขาเฮ็ดฟอร์มนี่ไอเดคันบ่เฮ็ดเดือน4คันบ่เฮ็ดล่ะบายบายบ่ต้องมีกิ๊กอีกแล้วนี่มีกิ๊กไว้เพื่อหยังเพื่อกรอกใบสำรวจสมาชิกจ้า กรอกใบสำรวจเอาคันกิ๊กกรอกแม่เรา I love you โอ้เก่งฮู้เบอร์ 1เฮามาหลายแล้วอ่ะอยากเห็นเบอร์ 1เด้อ หลายๆ สำหรับทานที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของเฮาภายหลัง เข้าไปกรอกฟอร์มแล้วกลับเข้ามาคอมเมนต์ตีหนึ่งเข้ามาอีกอย่าลืมเฮาอยากเบิ่งเบอร์1111111เบอร์1ของใจเบอร์1ของใจเนาะก็หวังว่าเขาบ่ได้ออกมาโดนแล้วหวังว่า FC เฮาสิคิดฮอดนะคิดว่าอันนั้นเห็นหน้าเฮาออกมาแล้วก็สิดีใจแน่น้อยหนึงมาลีดีใจได้ที่ได้ออกมาได้เพราะว่า แม่ ช่วงนี้บ่ใครมีเวลาบ่ใครมีโอกาสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นไปแล้วก็เลย แต่ว่าถึงจะบ่มีเวลาออกมาหลาย แต่อยากให้พ่อพี่น้องเสือและมั่นใจมาลีนี่บ่ได้เอาใจออกจากทีมงาน LGJ บ่ได้เอาออกใจจากเรื่องราวเกี่ยวข้องกับบัตรลาวพุทธวงศ์ถ้ามื้อใดเฮาบ่เล่นเฮาบ่ไปทอดฟังมาลียังอยู่นี่ อาจจะ ยั บ่ ง มีเวลา สู้ไปน้ำกัน แม่นแล้วมื้อใดมื้อใดทีมงานเขาต้องการมาลีจะออกมา คือว่านั่นแหละ ในการมื้อไต่สวนของคดีความครอบครัวแต่งทรัพย์ในเดือน6วันที่14 15 16นี่เขาเจ้าเปิดให้เขาเจ้าเปิดให้ public เข้าไปเบิ่งเข้าไปนั่งเบิ่งนั่งฟังได้ เข้าไปแต่เด้อพุ่นล่ะเห็นบ่มา แม่ แล้ แล้ว วว่าจะไปแต่เด้อพุ่นล่ะเฮาน่ะ โอ้ย ย่านบ่ แม่ ได้ แล้วก็ที่ไปสะเดิมแล้วโลดบิ๊กซอเพราะว่าอย่างมาลีต้องเข้าไปฟังเด้เข้าไปจับเอาใจความเพราะว่ามีหยังสิได้เอามาสอนให้พ่อแม่พี่น้องฟังซึ่งตัว มาลีเข้าไปแล้วก็เอามาบรรยายแล้วโอ้ยถ้าผู้นั้นเว้าจังซี่จังซั่นล่ะมาลีก็สิได้เอามาแหละตีความหมายให้พ่อแม่พี่น้องฟังเอาเป็นซีรีส์ไปเลยมาลีจะเฮ็ดไปว่าเอาเป็นนิยายเล่าเป็นนิยายเรื่องคดีความนี่ไปเลย ผู้ใดเว้าอันใดจังใดผู้ใดมีสีหน้าแนวใดจังไดสิมาลีเอามาให้ได้ฟังใครอยากเห็นมาลีไปบ่ผู้ใดอยากเห็นมาลีไปนั่งสำรวจมือไต่สวนของคดีแต่งทรัพย์ว่าจันดานี่ลักเงินเอาไปแท้บ่4,500,000มีพยานมีหลักฐานอย่างผู้ใดเว้าอีหยังมาลีออกมาซึบๆๆๆเว้าให้ฟังในทางไลน์ผู้ใดอยากเห็นมาลีไปตีหัวใจเข้ามาจ้าตีหัวใจ
ค่ะ คันเข้าไปบ่ทัน ให้ นี่ก็ กำลังใจบ่ไปได้บ่ไปได้แม่ตัวเนาะ มาลีคันเฮาเข้าไปบ่ทันเฮาก็สิเกาะอยู่ประตูหั่นล่ะเนาะเกาะอยู่ประตูหั่นล่ะท่ากดอันเฮ็ดไล่ท่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็อยู่สิล่ะสิเบิ่งซองเบิ่งเกาะเบิ่งฟังอยู่สิล่ะเนาะคนพวก บ่ ทีม พริบ เสือ ตาเลยอยากเข้าห้องน้ำก็สิบ่เข้านะก็สิอดเอานะ เพื่อจังไงพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้เนาะรุ่นนำกัน แม่นเออ คันถามว่าพ่อแม่พี่น้องบ่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจลุกขึ้นมาร่วมใจกันนี่พวกเฮาก็เฮ็ดบ่สำเร็จคือกัน แม่น ถ้าพ่อแม่พี่น้องลุกขึ้นมาร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ คนละสื่อคนละเสียง พวกเฮาก็สำเร็จคันถ้าว่าตอนนี้พวกเฮาต้องการพ่อแม่พี่น้องต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้ต้องการอีหลี เห็นเบอร์หนึ่ง กราบไหว้ เห็นเบอร์หนึ่ง ต้องก มาเต็มหน้าจอมาลีแล้วมีแห้งใจโอ้ยน้องแมมเอ้ยแมมกัญญาลาอย่าลืมเข้าไปเฮ็ดฟอร์มเด้อน้องเด้อเอ้ยใหม่ได้ดีดหูได้คันบ่เฮ็ดน่ะ ไม่ได้บ่ ผู้ใดบ่เฮ็ดนี่ถูกไหมโนราเฮ็ดแล้วเนาะโอ้ยทีมงานเฮาแน่นอนบ่นั่นเลยแสงน้อย ที มี มงาน 7 เขา คน เฮ็ดหมดแล้วทีมงานเขาน่ะ คนในบ้านยังไผยังอีกประมาณ5 คนเดี๋ยวให้เขาเจ้าเฮ็ดให้มันแล้วเลยมื้อแลงนี้โอเค โอเค อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะเฮาก็ล้มกันมาโดนเติบแล้วเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งเฮาก็สิได้วางแล้วก็จบรายการของเฮาไปต่อ ค่ะอา ถ้า จารย์ ผู้ใดคือทอดมาลีนะถ้าว่าอยากให้มาลีอยากออกมาดูจะพยายามเนาะจะพยายามออกมาเดี๋ยวที่จริงเนี่ยมาลีก็อยากออกเพราะว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเฮาที่มาลีอยากออกมาฟอยอยากออกมาเว้านั่นนี่ให้พ่อพี่น้องฟังอยู่เพียงแต่ว่ามันแบบจังไดมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วลืมเพราะว่าตะกี้หันเฮาออกทุกอาทิตย์นะเฮาฮู้โลดว่ามื้อนี้เฮาจะออกรายการจังซี่นะแต่บัดนี้เฮาขาดหายไปโดนเติบเป็นช่วงเกือบเป็นปีแล้วมันก็เลยแบบมันกลายเป็นเรื่องที่ว่าเทื่อเฮาสิเข้ามาไลฟ์ได้แต่ละเทื่อนี่คือว่ามันบึดนั่นบึดนี่เฮาบ่ได้เกียรติ แม่ แต่มานี่ก็จะพยายามเนาะมีเรื่องใดมันก็มีเรื่องมวลๆมันๆหลายอย่างซุบซิบนินทาหลายอย่างที่มารีจะเอามาเว้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันนี้มันเป็นรายการสังคมลาวเฮามันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมลาวเฮาที่มารีเอามาเว้าให้ฟังแต่เอาไว้โอกาสหน้าแต่สำหรับมื้อ ถึ นี้ งว่า เนาะ มาลีบ่ได้ออกมา แต่ว่าทีมงานของพวกเฮายังรอคอยพ่อแม่พี่น้อง อืม คนแล้วก็ทุกกำลังใจ แม่น ทุกสื่อทุกเสียง พวกเฮามีปากมีเสียงพวกเขาต้องออกมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงของพวกเฮาแม่นบ่พวกเฮายังยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีช่วยแล้วก็ทีมการงานของพวกเฮาที่ว่าอยู่ต่างแดนนี่ก็ต้องการพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองลาวช่วยคือกัน คนลาวเขาอยู่ต่างแดนก็ช่วยกัน ฝรั่งเศสเด้ออย่าลืม ก เด้ ดไลค์คนละสื่อกดเขียนลงไปคนละสื่อคนละเสียง อืม พวกเขาต้องเฮ็ดสำเร็จต้องไปถึงฝัน แม่น พวกเขาช่วยกันคันพ่อแม่พี่น้องบ่ช่วยพวกเขาก็เฮ็ดไปบ่ถึงไส อือหือ อยู่กลางทะเลหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่อีโตนกันบ่อยู่กลางทะเลนี่ยามสโนว์มานี่มันหนาวอีหลีได้พ่อแม่พี่น้อง แม่นแล้ว ยามฝนยามคลื่นมานี่ก็โอ้ยรอดตายผู้ใด แล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ดึงขึ้นฝั่งนี่แม่นพวกเขาบ่ขึ้นฝั่งอีหลี อือหือ ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งให้พ่อแม่ ก็ พี่น้ ใส่ อง แต่กันนั่นแหละเนาะ แม่ล่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง โอเค ดึงพวกเขาขึ้นฝั่งตอนนี้ โอเค นะ โอเคเอาไว้โอกาสหน้า โอ เอา เค จะพ่อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณใจละลายมาลีขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่นี่ปีใหม่ขอให้ทุกท่านเนาะอยู่ดีมีแฮงขออวยพรให้ทุกท่านได้ทุกอย่างตามใจปรารถนาเนาะ ตื่นมาให้ได้เงินหมื่นเด้อตื่นมาแล้วก็ให้ถึงเลขโลดเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้พ่อแม่พี่น้องลิ้นกันม่วนๆลิ้นปีใหม่เพราะว่าใครได้ฮดน้ำฮดส่งกันก็ฮดเพื่ออยู่คนอยู่อเมริกาเด้อเพราะว่าน้ำอยู่นี่แพงหลายฮด good night